เรือพระแห่งศรัทธาเชื่อมใจคนสงขลาสู่สันติสุขและความงดงามที่ตำบลบางเขียดจังหวัดสงขลาเสียงโพลดังก้องพร้อมรอยยิ้มของผู้คนสะท้อนพลังแห่งศรัทธาและความสามัคคีที่ไม่เคยเลือนหายค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีสมโภชเรือพระวาดบางเขียดเพื่อร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสืบสานวัฒนธรรมของชาวบ้านบางเขียดที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเรือพระยาว 18 เมตรลวดลายกนกโบราณงดงามสร้างด้วยมือและหัวใจของลูกหลานชาวบางเขียดที่ร่วมแรงร่วมใจประดับแต่งเรือเพื่อเตรียมเข้าประกวดในงานลากพระตักบาตรเทโวชิงถ้วยพระราชทานภาพของความร่วมมือระหว่างผู้นำท้องถิ่นพระสงฆ์และชาวบ้านนอกไม่เพียงสะท้อนศิลปะความงามแต่ยังคือสายใยของหัวใจไทยที่ผูกพันกันด้วยศรัทธาความรักและความสามัคคีเรือพระลำนี้ไม่ได้ล่องเพียงบนสายน้ำแห่งประเพณีแต่ล่องอยู่ในหัวใจของคนสงขลาที่ร่วมกันรักษารากเหง้าแห่งความดีเพื่อส่งต่อสันติสุขให้เบ่งบานทั่วผืนแผ่นดินใต้ค่ะ